ผมก็ทางนึงเก็บไปเลย มือนึงไงเก็บกำลังจะไปแล้วนะมือสั่นมากอะไม่ใช่อะไรถึงแล้วทะเลทรายขาวขาวขาวแบบเอาใหม่คุณลงไปทางไหนอ่ะลงไปนี่ใช่ลงไปเลยดูไม่ได้ไม่เห็นเรามาถึงกันดูอย่างเงี้ยไม่ชันนะแต่คือของจริงชันดูคันนี้ลงมาเนี่ยเบรกแพทเลยเดี๋ยวมันเลยขึ้นเร็วโอ้ยถึงแล้วแฟรี่สตรีมเหมือนเดินตอนน้ำท่วมแบบว่านี่ต้องเดินถอยหลังนี่ไงเดินถอยหลังเพราะว่าไงเดินง่ายเปล่าจะให้เห็นวิวมากคืออันเนี้ยมันคือแบบเฮ้ยมีให้นั่งแบบอะไรอะนกกระจอกเทศด้วยถ้ากูขึ้นไปนั่งแล้วเป็นไงลกนกกระจอกเทศหลังแอนไหมแอดนะตรงนี้ให้เวลา40 นาทีในการเดินเข้าไปใช่ไหมเรานี่แหละเดี๋ยวเราก็ถ่ายแถวนี้แล้วก็ออกไปกินเลยก็เอาให้ถ่ายแถวๆเนี้ยแล้วก็ออกไปกินเลยแล้วแบบอะไรที่เป็นซิกเนเจอร์หลักก็ช่างแมงมันเพราะจะกินหิวอะไรเยอะก็แบบถ้าเป็นรูปวิวเดี๋ยวเราเข้าไปหาตามเน็ตแล้วก็เอามาลงเอาให้ขึ้นแฮชแท็กเวียดนามคลานี้พี่ช่างแม่งทุกสถานที่แล้วแต่จ้านี่ตรงนี้สวยไหมโคตรหินงอกหินย้อยอะไรอย่างเงี้ยđợi chờ ai giờ phải làm sao giờ khi thêm một dòng tin nhắn đến không phải chờ lâu nữa đâu chỉ một thoáng phút chốc nhìn màu anh sẽ quay về đây và ôm đôi vai em và luôn là như thế và rồi anh sẽ trở về trước khi đã tắt hoàng hôn từ chiều ta đã bắt bắt bắtนู่นคนหิวอินเวียดนามเท่าไหร่อ่ะกินมันเผาเหรอกินมันเผาเหรอแค่มันเผาเหรอน้อยไม่ใช่มันคืออะไรอ่ะพิซซ่าเหรอนี่ใช่ไหมมีโยเกิร์ตด้วยโยเกิร์ต5,000มีโยเกิร์ตด้วยนะเราเกิด5,000กินป่ะยังไม่กินอันนั้นก่อนอันเสร็จแล้วเหรอมันทอดอยู่แล้วแต่ว่ามันทำแล้วแต่ว่าไม่กินนี่อะไรเอ่ยมันคือน้ำพริกกะปิผสมผักโอเคอันเชิญเขาบอกว่าอันเชิญอันนี้คือกะปิเว้ยแล้วกินได้หรอมึงมันเหม็นนะเหมือนเรากินปลาทูกับกะปิอ่ะได้ประมาณนี้khi xưa anh là thế đây giờ đây đã có ai đó trông ngóng trở về nhà thật nhanh một nụ hôn ấm áp vòng tay ôm phía sau sẽ là nụ cười niềm hạnh phúc mà ta đã mơ cứ trôi qua một ngày nhớ chỉ cần nhìn thấy em cười vui oh na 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 và rồi anh sẽ trở về